รับเข้าสู่รายการสัตว์เอ๋ยโอไมเพชค่ะโหนี้มาเป็นยังไงหวานแหววใช่ถูกต้องแล้วหลังจากที่ผ่านพ้นไปกับเทศกาลตรุษจีนแต่ลักษณะโทนสีเนี่ยก็ยังได้อยู่นะพอเปิดมาอีพีว่าซันเดย์ยังอยู่ตรุษจีนยังได้อยู่ใช่แต่คือสียังเหมือนเดิมแต่ลักษณะเสื้อเปลี่ยนแปลงไปอันนั้นจะเป็นเสื้อแบบคล้ายๆเสื้อกษัตริย์จีนอะไรอย่างนี้หน่อยของเราจะอิงไปทางจีนเลยใช่อันนี้เราก็มาโมเดิร์นหน่อยแล้วก็สีก็จะเป็นเน้นชมพูขาวแล้วก็แดงอีฟก็นี่ไงมาเซลแอลเลยใช่เพราะว่าช่วงนี้นะครับก็ใกล้เทศกาลวาเลนไทน์ครับเป็นช่วงเทศกาลอะไรนะแห่งความรักแห่งความรักทุกอย่างเลยเนาะเพราะว่าถ้ามารายการเราคงไม่ได้มาเน้นความรักหนุ่มสาวอยู่แล้วนะคะเป็นความรักระหว่างคนกับสัตว์นี่แหละเนาะรักกันมากๆเนาะวันนี้ดูรายการเราไปเรื่อยๆเราจะเห็นว่าสัตว์เฉพาะสัตว์เขาเองเนี่ยสัตว์กับสัตว์เนี่ยเขารักกันขนาดไหนนะคะเดี๋ยวจะได้เห็นวันนี้มีภาพมาฝากมากมายนะแล้วก็ที่สำคัญแขกรับเชิญของเราในวันนี้ก็เกี่ยวข้องแล้วก็มีความสำคัญเกี่ยวกับวาเลนไทน์ด้วยเกี่ยวมากเลยด้วยเนาะแค่ชื่อเขาก็เกี่ยวแล้วใช่ถูกต้องเนาะจะเป็นอะไรก็ต้องคอยติดตามใช่บอกว่าสีสันสดใสแล้วก็น่าเลี้ยงมากๆมีเสียงมีเสียงมาด้วยนะแต่ก่อนอื่นนะครับที่วันนี้เราเข้าสู่ธีมวันวาเลนไทน์แล้วก็จะมีประวัติเล็กๆน้อยๆมาฝากคุณผู้ชมทางบ้านให้ได้รู้กันหน่อยดีกว่าใช่แล้วครับผมว่าวาเลนไทน์มีที่มาที่ไปยังไงนะครับสำหรับเทศกาลวาเลนไทน์นะครับเริ่มจัดขึ้นเลยเนาะใช่ตั้งแต่ยุคสมัยโรมันนะฮะรุ่งเรืองอำนาจนะครับตั้งแต่วันที่14กุมภาพันธ์ของทุกปีนะฮะถูกจัดขึ้นถือว่าเป็นวันหยุดครับเพื่อให้เกียรตินะฮะกับเทพเจ้าจูโนครับผู้เป็นจักรพรรดินีแห่งเทพเจ้าโรมันนะครับนอกจากนี้แล้วพระองค์ยังทรงเป็นเทพเจ้าแห่งอิสตรีเพศและก็การแต่งงานด้วยนี่นะคะก็เป็นสัญลักษณ์ของเขาเนาะใช่และการแต่งงานนะครับในวันที่15กุมภาพันธ์ถือว่าเป็นการเริ่มต้นเทศกาลแล้วก็เฉลิมฉลองแห่งลูเพอร์คาเลียแสดงว่า2ช่วงวันนี้เป็นแบบเป็นช่วงฉลองเกี่ยวกับความรักเลิกดีเนาะใช่ฟังดูเหมือนจะดีแต่ว่ามันก็มีตำนานมาว่านะคะว่าการดำเนินชีวิตของหนุ่มสาวยุคนั้นเนี่ยจะต้องถูกตัดขาดกันอย่างสิ้นเชิงเลยก็คือห้ามมีความรักห้ามอินเลิฟห้ามกุ๊กกิ๊กห้ามมีงานแต่งงานมั่นหรือว่าอะไรทั้งหลายแหล่เลยนะคะเพราะว่าในยุคนั้นนะคะเป็นยุคของจักรพรรดิคอร์ดิอัสที่2ก็คือแห่งกรุงโรมแล้วก็พระองค์เนี่ยเป็นกษัตริย์ที่มีความดุร้ายดุดันเกรี้ยวกราดแล้วก็จะต้องรบอย่างเดียวไม่มีความรักมาเกี่ยวแล้วช่วงนั้นไงเป็นช่วงที่มีสงครามแต่ว่าชายหนุ่มเนี่ยไม่ค่อยอยากจะไปออกรบเท่าไหร่เพราะว่าอะไรล่ะเพราะว่าอะไรเพราะว่าไม่อยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะอยู่กับคนรักอย่างนี้เขาก็ไม่อยากจะแยกจากคนรักไปทีนี้ก็เลยทำให้ต้องมีกฎขึ้นมาเลยตอนนั้นก็คือพระองค์เนี่ยก็ประกาศห้ามเลยห้ามมีพิธีงานแต่งงานงานมั่นใช่แล้วห้ามไม่เห็นเด็ดขาดตอนนั้นทุกคนต้องรบอย่างเดียวแต่สุดท้ายแล้วความรักมันก็เกิดขึ้นจากความรู้สึกเนาะมันก็ห้ามใจไม่ได้หรอกพอไปเจอกับคนที่แบบคนที่ใช่เนี่ยนะครับซึ่งคนนี้นะครับเป็นนักบุญรูปหนึ่งครับนามว่าเซนต์วาเลนไทน์หรือว่าวาเลนตินัสนั่นเองนะซึ่งอาศัยอยู่ในโรมนะครับร่วมมือกับเซนต์อาริอัสนะฮะจัดพิธีแต่งงานให้กับชาวคริสต์หลายคู่เหมือนแหกกฎถือว่าเล่นกับไฟทุกอย่างเลยเนาะจัดงานขึ้นมาใช่ครับแล้วก็ด้วยความปรารถนาดีนี่เองฮะทำให้วาเลนไทน์ถูกจับแล้วก็ระหว่างนี้ยังคงส่งคำอวยพรวาเลนไทน์ของเขาเองขณะที่เขาได้รับโทษให้กับหญิงที่เขาตกหลุมรักด้วยโอ้โหนะคะเขาก็ยังมีความรักก็คือตัวเขาก็มีแฟนแล้วเขาก็อยากให้คนอื่นเนี่ยสมหวังในความรักก็จัดพิธีเหมือนแหกกฎที่กษัตริย์ยุคนั้นเนี่ยตั้งเอาไว้เนาะแต่ว่ายังไงล่ะก็ยังโดนประหารใช่ไหมถูกต้องหลังจากนั้นนะครับสาวที่เขาตกหลุมรักเนี่ยชื่อว่าจูเลียก็มาเยี่ยมเขาช่วงที่เขาอยู่ในคุกเรื่อยๆฮะก่อนคืนที่วาเลนไทน์จะถูกตัดสินประหารชีวิตเขาก็ได้ส่งจดหมายแล้วก็สุดท้ายจูเลียก็ลงท้ายว่า from your Valentine นี่แหละเป็นที่มาของคำว่าวาเลนไทน์วันวาเลนไทน์นะคะก็เหมือนตัวเขาไม่สมหวังในรักจากกันเนาะแต่ทำให้คนอื่นหลายๆคู่ได้รักกันถูกต้องหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนแบบหลายคนก็รู้เรื่องรู้ข่าวก็เป็นที่กล่าวขวัญแล้วก็ทุกคนก็จะระลึกถึงความแบบเหมือนความเสียสละของเขาอะเนาะพอเขาได้ถูกตัดสินประหารชีวิตไปหลังจากนั้นเนี่ยก็เหมือนมีการเปลี่ยนแปลงกฎใหม่เกิดขึ้นดีนะได้เปลี่ยนเนาะเพราะว่าใช่แล้วเพราะว่าหลังจากนั้นนะคะในวันที่14กุมภาพันธ์คริสตศักราช270เนี่ยหลังจากนั้นนะคะศพของเขาก็ได้ถูกเก็บไว้ที่โบสถ์แล้วก็ที่กรุงโรมนะคะส่วนจูเลียแฟนสาวของเขาเนี่ยคนรักเนี่ยก็ได้ปลูกต้นอามันหรือว่าอัลมอนด์สีชมพูไว้ใกล้ๆหลุมศพของเขาแล้วก็
ของวาเลนตินัสด้วยนะคะผู้เป็นที่รักของเธอแล้วทุกวันนี้เนี่ยต้นอามันสีชมพูก็เลยกลายเป็นตัวแทนแห่งความรักและต้องเป็นความรักแบบนิรันดร์เป็นมิตรภาพที่สวยงามแล้วก็เป็นคำที่ใช้กันมาจนถึงปัจจุบันแม้ว่าความจริงแล้ววันวาเลนไทน์จะเป็นตำนานที่มืดมัวใช่แต่ก็ยังแฝงไปถึงความรักความเสียสละแล้วก็ความกล้าหาญของคนที่รักกันนะเหมือนแบบแสดงถึงพลังแห่งรักนั่นแหละจึงไม่น่าประหลาดใจเลยนะฮะเลยว่าในช่วงยุคกลางของวาเลนไทน์ที่เป็นนักบุญนะฮะที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในอังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศสนะฮะต่อมาในพระในนิกายโรมันคาทอลิกจึงเลือกให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์เป็นวันเฉลิมฉลองเทศกาลแห่งความรักแล้วก็ดูเหมือนว่ายังคงเป็นธรรมเนียมที่สืบทอดกันมาจนถึงปัจจุบันนี้ใช่แล้วเนาะก็เพราะว่าศาสนาคริสต์เขาส่งเสริมให้คนรักกันอยู่แล้วไงก็เลยต้องยกอันนี้ขึ้นมาสำคัญพูดถึงข่าวรักความรักใช่ไหมเราก็ต้องโยงไปเรื่องสัตว์ของเราหน่อยมีความรักเป็นตำนานหรือเปล่าใช่ซึ่งสำนักข่าวต่างประเทศครับรายงานว่าอุทยานสัตว์ป่ายูนานครับในเมืองคุนหมิงทางตะวันตกของประเทศทางตะวันตกเฉียงใต้นะครับของประเทศจีนประกาศจัดแต่งงานให้แก่แกะตัวผู้ชื่อฉุนซีแล้วก็กวางตัวเมียชื่อฉางเหมาเดี๋ยวให้ซันเดย์ย้ำทีอะไรกับอะไรนะเดี๋ยวคุณผู้ชมฟังไม่ชัดเป็นแกะตัวผู้ครับกับกวางตัวเมียแยกคนละสายพันธุ์ใช่เนื่องจากพวกมันมีพฤติกรรมที่รักกันมากไปคู่กันตลอดเวลาเคยถูกจับแยกด้วยนะแล้วโมโหอารมณ์ประมาณวาเลนไทน์คือยังไงต้องอยู่ด้วยกันตลอดเวลานี่ก็เป็นข่าวดีๆนะฮะที่มาฝากกันในเดือนแห่งความรักไม่ว่าจะเป็นคนหรือสัตว์เขาก็มีความรักมีความรู้สึกเหมือนกันแหละเนาะถือว่า2คู่นี้ชนะเลิศเลยปีนี้ยกให้เขาเลยนะคะแกะกับกวางออกมาเป็นอะไรอ่ะเป็นแกวงอ่ะเขาก็ต้องดูว่าเขาจะสามารถมีลูกได้หรือเปล่าหรือว่าเขาจะอยู่ด้วยกันแบบนี้แหละตัวติดกันไปตลอดเลยใช่ฮะเนาะพูดถึงวันนี้แขกรับเชิญของเรามีของมาฝากใช่ไหมใช่แล้วมีของรางวัลเยอะแยะมาฝากเลยนะคะแต่ว่าจะเป็นอะไรเนี่ยต้องคอยติดตามแล้วก็เดี๋ยวที่สำคัญเราก็จะแจกกันใน Facebook ของช่องเราแน่นอนห้ามพลาดเลยละกันเนาะวันนี้เข้าไปล็อกอินลองกันได้เลยนะครับ facebook.com/ อะไรไม่สแลนแล้วเดี๋ยวนี้นะคะเพราะว่าเขารวมกันอยู่แล้วของช่องเราเลยแล้วต้องคอยไปอัปเดตเข้าไปที่ช่องเลยใช่แล้วนะคะของแชร์ทีวีเราหลายๆคนกดไลค์แล้วแหละเยอะแยะนะคะแฟนเพจเราแล้วก็อย่าลืมเลยสำหรับแฟนรายการสัตว์เอ๋ยก็ต้องติดตามของรางวัลของเราเลยรอดูกันช่วงหน้าดีกว่าว่าแขกรับเชิญของเรานะคะจะเป็นอะไรแล้วจะเกี่ยวข้องกับวันวาเลนไทน์ขนาดไหนค่ะช่วงนี้พักชมสิ่งน่าสนใจก่อนค่ะ